ขอบคุณกล้านะคะที่คอยดูแลแล้วก็อยู่ในทุกช่วงเวลาสำคัญของชีวิตนะคะเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆนะคะแล้วก็ เป็นเซฟโซนเสมอมาค่ะก็คือเพลงที่ผมลองเข้ามาชื่อเพลงรักแรกพบนะครับต้องบอกว่าเขาเป็นรักแรกพบของผมนะครับตามเพลงเลยเพราะว่าตอนที่เจอเขาปีหนึ่งนี่คือผมชอบเขาเลยฮะแต่ว่าคือเขาสวยผมไม่ค่อยกล้าจีบเท่าไหร่ แต่เพิ่มปีสี่เนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่ไหวแล้วจะไม่ได้เจอแล้วก็ตัดสินใจนะครับจีบติดเฉยนะครับก็ต้องขอบคุณนะที่รับผมเป็นแฟนนะฮะก็ขอบคุณนะครับที่เกิดมาเป็นคู่ชีวิตของผมครับวันนี้เป็นวันที่ผมอยากให้มันมาถึงทั้งชีวิตนะครับแน่นอนอยากแต่งกับเวนะครับอยากมีชีวิตคู่กับผู้หญิงที่ตัวเองรักแต่ว่ามันก็เป็นวันที่ผมเองก็ยังไม่ค่อยอยากให้มาถึงเท่าไหร่เป็นเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าตัวเองจะพร้อมเป็นสามีที่ดีเป็นพ่อที่ดีได้ไหมนะครับแต่ว่าก็ทุกครั้งที่คิดอย่างนี้ครับก็มั่นใจนะครับเพราะว่าผมมีตัวอย่างคือคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะครับก็ขอบคุณมากครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นของเส้นทางชีวิตคู่อย่างเป็นทางการค่ะพี่ก็อยากจะแชร์เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่เป็นเคล็ดลับที่ง่ายมากเลยนะคะในการครองชีวิตคู่ให้มีความสุขนะคะก็คือทำทุกๆวันให้เหมือนกับวันแรกที่เราได้คบหากันพี่ก็ถามกล้ามาเสมอแหละเมื่อไรจะแต่งสักทีนะครับถามมาทุกปีเลยนะครับแล้วก็วันนี้มันก็เกิดขึ้นมาแล้วแหละพี่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับคุณท่านประธานในพิธีทั้งสองท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานแต่งงานของเรานะคะท่านสละเวลาอันนี้ค่ะเป็นอย่างสูงมาร่วมงานนะคะขอบคุณมากจริงๆค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวญาติญาติของเวนะคะที่เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนมาเป็นอย่างดีนะคะจนเวเป็นเวทุกวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่กล้าด้วยนะคะเป็นท่านคอยสนับสนุนในทุกๆเรื่องของเวกับกล้านะคะแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีในทุกๆเรื่องเหมือนกัน